ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับซูมบัมแคทจะเอาสำหรับซูมบัมแคทชาแนลนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Angry Birds ภาคที่2นะครับก็จะเล่นนะอันนี้เป็นเทเทอเรียลชิปปึ้งอันนี้ผมไม่เคยเล่นเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะย้ำว่าผมไม่เคยเล่นเลยแล้วมันยังไงเนี่ยอ๋อต้องอย่างนี้แล้วก็ชิปอ๋อทำอย่างนี้นี่เองไปอันต่อไปโอ้บอสหมูเทเทเรียลอยู่นะตอนนี้เทเทเรียลแล้วก็บอสหมูก็ไปยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยจริงๆนะครับก็เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหลดนานนะสำหรับผมHills Play ที่นี้จะเป็น EP 1 นะสำหรับ Angry Birdsแตกหมดรู้สึกว่าเกมนี้มันตลกมากๆสำหรับหน้าหมูนะส่วนตัวผมเพิ่งเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกก็สำหรับใครมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับตัวระเบิดมาระเบิดล้วนๆเลยต้องยิงไปทางนี้แล้วก็โอ้โหระเบิดเบอร์เตอร์โหลดเยี่ยมแรกไปสุดยอดเกมนี้ผมจะสัก15 นาที15 นาทีไปชีสก็มาโอเคเข้าไปโอเคโอเคหินตรงนี้คืออะไรว้าวอีกแกหายผมว้าวครับแตกไปจะพูดเบานิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายก็ เสียงก็จะเห็นแบบนี้ไปกันต่อด่าน4ครับจบที่สวิตช์การ์ดได้ครับแตกหมดได้แต่ตัวระเบิดละสแปมระเบิดละ
ทายครับเพราะว่าระเบิดโอ้โหเดียวจริงเกมนี้หายหมดเอาตัวนี้เอามันมีตัวข้างล่างนิดนึงเรียบร้อยด่าน5บอสแล้วรู้สึกว่าด่านบอสจะไม่ผ่านเลยยังไงก็ไม่รู้เละกูดบายบอสหายไปแล้วครับแตกโอ้มีความรู้สึกว่าเกมนี้จบยากแน่เลยน่าจะประมาณ10 กว่า EP นะครับถ้าบอส3 ตัวนะที่เลสผมจัดการหมดเลยหายมีกระเด็นมาด้วยอยากได้ตัวแป๊บนึงนะกดตรงนี้กดตรงนี้แล้วมันแล้วกดตรงนี้หัวเราะบอสตัวเก่าก็คงจะกดได้ใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันตามนั้นเล่นเดียวแต่เล่นระเบิดแตกไปรีไทร์ต้องรีไทร์ใหม่อ่ะว่าไม่ได้รีไทร์ใหม่เพราะว่ามันลิงไม่ดีเองไอ้นี่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอช่างมันไปมานี้น่าจะต้องใช้ตัวเล็กเคลียร์แตกตัวเล็กเคลียร์ตัวนี้ตัวบอมอ่ะแตกหมดเรียบร้อยeasy GG ป่ะเบิร์ดคีย์ชิวๆกับเบิร์ดคีย์มาผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนที่ผมควรจะเลือกแต่เบิร์ดคีย์ฟาวผมมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นผมจะเลือกตัวสุดท้ายตัวหน้าตัวอื่นมาดูโกรธแค้นมากเลยว่าทำไมตัวนั้นนะเอาจริงๆนะผมต้องยิงข้างบนโอ้เป็นที่ตัวนี้คือแบบสไตร์ลงมาถ้ายิงว่าวอย่างนี้หรอโอเคเข้าใจอยู่ทวิตการ์ดมาตัวนี้สไตร์ผิดที่ผิดทางไปนิดนึง
อ้าวแล้วหมูอะน่าจะแตกไปแล้วเหลือตัวระเปิดตัวเดียวตัวสุดท้ายมันไม่อันเนี้ยมันต้องทำใหม่มันเหลือตัวเนี้ยผมไม่สามารถอันนี้ได้ผมต้องทำให้ไอตัวนั้นเคลียร์ก่อนอีกผมก็ทำให้ไอตัวนั้นสไตล์แค่ทีเนี้ยผมจะได้เอาตัวเด็ดมาแล้วก็สไตล์ไปไหมสไตล์ไหมสไตล์ได้มันได้งั้นต่อไปนี่ผมคิดว่าจะตัวบอมตัวบอมนี่จะดีที่ตัวสุดท้ายผมก็ไม่ได้ต้องลองจนกว่ามันจะได้รีทรายหมูเนี่ยไม่ตายเนี่ยหมูเนี่ยลาบหมูเนี่ยลบ1หัวใจโอ้โหหัวใจสุดท้ายครับลาสโอ้โหผมกดรีทาย17 นาทีโอ้โหรีฟิล60งั้น17 นาทีเดี๋ยวผมกลับมาตอนนี้นะครับก็ผ่านมา2 นาทีแล้วนะครับนกที่แสนจะน่ารักของผมก็ยังคงอยู่ตรงนี้ต่อไปส่วนหมูตัวนี้ก็ยังจะหัวเราะกันต่อไปก็เหลืออีก15 นาทีแล้วครับก็เจอกันเอาละครับทุกคนผมกลับมาแล้วซึ่งผมคิดว่ามันจะรีฟิลเต็มแต่มันรีฟิลแค่1 อันครับเพราะฉะนั้นโอกาส1 ครั้งมาเลยได้น่าจะได้รอบนี้น่าจะได้โอ้โหผ่านเฉยเฮ้ยโอ้โหผ่านเฉยได้ยังไงครับโอเคเอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายคลิปหน้าเราก็จะมาต่อกันนี้กับบอสกันนะบ๊ายบาย